ครับเรามาพบกับแม่เยตันคนเดิมนะครับกับช่องพุทธเสนอดินชาแนลวันนี้เราจะมาดูการแกะตะไคร่นะครับเด้อกับขาแดงที่เพื่อจะไปทำอาหารไปบ้องปลาแดกบ้องนะครับเด้อนี่ขาเรียกว่าขาแดงเอาไว้ไปใส่ดับกินข้าวเราก็เป็นสมุนไพรยังชันยอดเลยครับสำหรับขาแดงเขาเดี๋ยวก็ตะไคร่ในก็ดับกินข้าวเวลาเขาไปใส่ปรุงอาหารต่างๆนะครับเด้อวันนี้เลยเก็บบรรยากาศแม่เยตันเพิ่นกำลังทำความสะอาดขาแดงกับตะไคร่เนาะขอเจ้าไว้เป็นเท่านี้ก่อนนะครับปุ้นปูนสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า